คุณเปียกสัตว์เชื่อไหมก็เก็บหมดตี้เลยนะเนี่ยเชื่อปะไม่ตายเว้ยอุ้ยไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยหยองแล้วแค่นี้มันก็หยองแล้วเนี่ยให้มันช่วย ให้มันช่วยเชื่อไหมเดี๋ยวมันต้องลุกช่วยนะต้องลุกช่วยเอาเฮียปืนลั่นอีกอ๋อติดบั๊กนี่มาลูกหมดแล้ววะโอ้ยโดนลาสคิวด้วยเดี๋ยวก็ไปแทงโบสถ์เนี่ยเพราะว่าน่าจะอยู่โบสถ์ทำไมมันไม่ขึ้นโบสถ์วะหมดที่เลยใส่ต้นดินไปแล้วมองไม่ออกจริงหล่นほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何 What the fuck ตกเขาตาย
close till I get up.